ับผมเดี๋ยวไปจัดการให้นะครับพอดีผมลางานครึ่งวันน่ะครับครับได้ครับตอนเด็กๆนะเวลาลูกเห็นแม่กันนะลูกก็จะชอบคิดว่าเป็นสิงโตบ้างละเป็นหมาบ้างละแล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งนะพ่อน่ะพาเรากลับบ้านที่หัวหินแล้วลูกอ่ะเห็นก้อนเมฆแล้วก็ถามแม่ว่าทำไมเราไม่นั่งเครื่องบินมาล่ะแล้วลูกก็บอกพ่อว่าที่หัวหินเราก็มีสนามบินนะแล้วก็ลูกชี้ไปที่เครื่องบินนั่นไงดูสิมันตามเรามาตลอดเวลาเลยเนี่ยแล้วลูกดูนั่นสิเมฆก้อนนั้นอ่ะเหมือนหมาเลยนะทำไมลูกนะก่อนออกจากบ้านน่ะลูกกินแกงไก่ที่แม่ตักให้ไปหรือเปล่าหัวกะทิเจ้านี้นะคุณแม่มาแกงว่าอร่อยอร่อยลูกแม่เอาใส่รถมาด้วยนะถ้าลูกหิวก็บอกแม่นะแม่ไม่หิวผมกินแล้วเอางั้นเดี๋ยวก็ไปกินตอนถึงบ้านก็แล้วกันนะลูกนะครับครับเดี๋ยวจัดการให้ครับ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 ลืมไหนเปล่านะเอ๊ะนี่เราดับไฟที่ในครัวหรือเปล่านะได้ครับได้ครับครับนี่ลูกแม่แม่โอ้โหลูกแม่ไม่เปลี่ยนเลยหล่อเหมือนเดิมเลยลูกนี่ดูสิลูกนี่ดูสินะนี่ไงเห็นไหมลูกนะเดี๋ยวค่อยดูนะแม่นะขับรถอยู่อ่ะโอ้นี่เพลงอะไรเปิดดังหน่อยสิเนี่ยเพลงเนี้ยแม่ชอบนะลูกเปิดดังหน่อยก็ได้เต็มถังครับครับแม่ให้รอก่อนนะครับผมโทรศัพท์แป๊บนึงครับครับผมรู้แล้วครับเสร็จทันแน่นอนครับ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 แม่ไปไหนแม่ไม่ยอมบอกผมอะครับบอกให้แม่รอในรถไงก็ไม่เห็นลูกเครียดแม่ก็เลยซื้อน้ำเย็นมาให้ดื่มอะแค่นี้เองอะหงุดหงิดอะไรฮะลูกคนนี้นี่อะน้ำเย็นแม่ไปห้องน้ำแป๊บนึงนะหิวข้าวไหมลูกแม่เอาแกงไก่เสร็จลงโต๊ะมาแม่ถามเรื่องอื่นเป็นหรือเปล่าเนี่ยคนแก่ก็อย่างนี้ลูกชอบพูดซ้ำไปซ้ำมาเอ๊ะเราลืมอะไรไว้ในห้องน้ำหรือเปล่าแม่จะไปไหนอ่ะแ
ื่อกี้ขอโทษนะครับที่เรียพูดไม่ดีหรอกแม่ครับแม่ขับรถได้ไหมลูกจะได้พูดโทรศัพท์ได้ถนัดไหมแม่มีลูกกันนะพ่อเขาก็สร้างบ้านหลังนี้เสร็จพอดีเราฉลองวันเกิดเนี่ยขวบแรกของลูกที่นี่จ้ะ จะว่าแม่ว่าพูดเป็นครั้งที่ล้านใช่ไหม คนแก่ก็อย่างนี้ละลูกพูดซ้ำไปซ้ำมา รู้ยังลูกแม่เตรียมแกงไก่ใส่ปิ่นโตมาให้อ่ะแกงไก่ของแม่เนี่ยมันจะไม่บูดแล้วล่ะครับไม่บูดหรอกลูกอากาศอย่างเงี้ยแล้วอย่างกะทิมันสดน่ะแม่แกงมาเนี่ยอร่อยอร่อยเดี๋ยวชิมนะครับขอบใจลูกมากนะที่พาแม่กลับมาบ้านแม่มีความสุขมากเลยเอ๋ก็ขอโทษแม่นะครับที่พูดไม่ดีกับแม่ก็ขอโทษไปแล้วไม่ขอโทษอะไรอีกแล้วโอ้ยลูกนี่พูดซ้ำเป็นคนแก่ไปได้แม่เบียขอบใจนะลูกที่พาแม่กลับมาแม่มีความสุขมากเลยลูกแม่กอดหน่อยดอกไม้ที่ไปไหว้พ่อนะลูกนะครับแม่
ฉันยังคงมีแต่เธอเป็นความหวังและความเข้าใจพร้อมจะเก็บทุกสิ่งทิ้งความสุขทุกอย่างและจะทำทุกอย่างเพื่อบ้าน